สวัสดีคุณครูศิลาค่ะวันนี้หนูก็มีคำถามเรื่องโหราศาสตร์นะคะว่าโหราศาสตร์คืออะไรคะก็โหราศาสตร์นะในความคิดเห็นของครูเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ยคือศาสตร์นะระบบการเรียนรู้ในเรื่องของดวงดาวที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับกระแสธาตุธาตุเนี่ยอย่างเช่นดินน้ำลมไฟนะเป็นเรื่องของวันเป็นเรื่องของคืนที่มีความเชื่อมโยงกับเวลา